สวัสดีค่ะกฤษณานะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงโควิด -19 ว่ามันทำอะไรกับปอดของเราบ้างนี่ก็เป็นหน้าตาของโควิด -19 ไวรัสนะคะพอมันเข้าไปในร่างกายของเราปุ๊บเป้าหมายหลักของมันเลยก็คือจะตรงไปที่ระบบทางเดินหายใจของเรานี่ก็จะเป็นเซลล์ที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ2 เซลล์แรกเลยที่จะถูกไวรัสตัวนี้ทำร้ายก็คือเซลล์ตัวนี้ที่จะช่วยในการผลิตสารคัดหลั่งแล้วก็เซลล์ตัวนี้ที่เราเห็นว่ามันจะมีตรงปลายเนี่ยคล้ายๆนิ้วมือเนี่ยมันจะช่วยในการพัดพาสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคออกไปจากเยื่อบุทางเดินหายใจนะคะพอมันทำลาย2 เซลล์นี้ร่างกายของเราก็จะเกิดการอักเสบมันก็จะทำให้เกิดอาการเริ่มแรกในคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะคะก็คือมีอาการเจ็บคอมีไข้แล้วก็มีไอแห้งๆเพราะว่าร่างกายไม่สามารถผลิตสารคัดหลั่งได้มันก็เลยจะทำให้เกิดอาการไอแห้งๆนะคะต่อไปเราก็มาดูว่าปอดมันเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นภาพของปอดแล้วก็เราก็จะมาขยายว่าในเนื้อปอดเนี่ยมันมีอะไรบ้างในเนื้อปอดเนี่ยมันก็จะมีหลอดลมส่วนปลายแล้วก็จะต่อมาส่วนปลายเลยจริงๆก็คือถุงลมปอดนะคะก็ล้อมรอบไปด้วยเส้นเลือดซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างก๊าซออกซิเจนจากถุงลมเนี่ยถูกส่งไปให้เม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดแดงนี้ก็จะส่งกับคาร์บอนไดออกไซด์ไปที่ถุงลมปอดแล้วหลังจากนั้นก็จะหายใจออกไปนะคะเราก็จะมาขยายดูว่าถ้ามันติดเชื้อไวรัสแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือถุงลมปอดที่ยังดีอยู่ส่วนถุงลมปอดที่ติดเชื้อไวรัสปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพลาสมาหรือว่าโปรตีนจากเส้นเลือดเนี่ยไหลเข้าไปในถุงลมมันจะทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นไปได้ยากและหลังจากนั้นเนี่ยผนังของถุงลมเนี่ยมันก็จะเริ่มหนาขึ้นทำให้ยิ่งลดการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นผลที่ตามมาก็คือในคนไข้ที่มีอาการหนักมากขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาจะหายใจลำบากหายใจหอบเหนื่อยหรือว่าท้ายที่สุดเลยเนี่ยจะทำให้ระบบการหายใจของเขานั้นล้มเหลวแล้วก็จะมาดูปอดของคนที่ติดเชื้อไวรัสกันนะคะในรูปเนี่ยก็จะเป็นปอด3 มิติที่สร้างมาจากแคทสแกนในผู้ป่วยที่ถูกรักษาด้วยโควิด -19 ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะคลิปนี้เขาผลิตโดยโรงพยาบาลจอร์จวอชิงตันยูนิเวอร์ซิตี้แล้วเขาต้องการที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นถึงภาวะของปอดที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะถ้าอยากจะดูคลิปเต็มเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้ก็เรามาดูว่าปอดอันนี้เป็นยังไงอันนี้มันก็จะเป็นภาพ3 มิติตรงนี้ก็จะเป็นหลอดลมนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปอดแล้วก็ปอดอีกข้างหนึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ส่วนสีฟ้าทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นส่วนของปอดที่ยังสามารถทำงานได้ดีแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นสีเหลืองๆแถวนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ถุงลมของปอดนั้นเต็มไปด้วยน้ำนะคะทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นไปได้ยากต่อไปก็อยากให้ฟังว่าเสียงปอดของคนที่เป็นปอดบวมนั้นเป็นยังไงก็ที่จะเป็นสารอาหารประมาณ 4-5 อย่างนะคะที่จะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็สารอาหารแรกก็คือวิตามิน A นะคะวิตามิน A เนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะ T เซลล์นะคะ
จะพบมากในพวกนมผักใบเขียวผลไม้สีส้มเช่นแครอทข้าวโพดฟักทองแล้วก็แคนตาลูปนะคะส่วนสารอาหารตัวที่2ก็คือวิตามิน B6 ตัวนี้มันจะช่วยสร้างเซลล์ใหม่ของภูมิคุ้มกันแล้วก็จะช่วยทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะก็จะพบมากในไก่ปลาถั่วเหลืองงากล้วยแล้วก็ไข่แดงส่วนวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเชื้อไวรัสนะคะก็จะพบในผลไม้เปรี้ยวอย่างเช่นมะม่วงมะนาวผักใบเขียวพริกไทยมะเขือเทศส่วนอันที่4นี่ก็คือวิตามินดีตัวนี้เขาพบว่า 90% ของคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสเนี่ยจะมีวิตามินดีต่ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มวิตามินดีเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้การตอบสนองของภูมิคุ้มกันเนี่ยมากขึ้นแหล่งอาหารก็จะพบได้ในไข่ปลาที่มีไขมันสูงเช่นพวกแซลมอนนะคะหรือว่าง่ายๆเลยก็ออกไปตากแดดวันละประมาณ 20-30 นาทีนะคะตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือสังกะสีตัวนี้มันจะช่วยเหมือนวิตามิน B6 เลยก็คือสร้างเซลล์ใหม่ของภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยให้การติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์คุ้มกันเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีก็พบมากในพวกเนื้อแดงพวกเนื้อหมูเนื้อวัวค่ะพวกเนื้อสีแดงๆทั้งหลายแล้วก็ในไก่ในชีสในปูในหอยในถั่วแล้วก็พวกธัญพืชทั้งหลายนี่นะคะที่จะพูดถึงในวันนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ